การสื่อสารทางความรู้สึกของแต่ละคนแต่ละท่านกันแล้วกันเนาะครับว่าเราจะอยู่ร่วมกันบนสังคมนี้อย่างไรบ้างนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารก็อย่างนี้ว่าบนบริบทสังคมใหม่เนี่ยนะครับมันมีอะไรใหม่ๆมาให้เราได้เรียนรู้นะครับอย่างมากนะครับโดยที่ปัญหาทางสังคมเนี่ยก็สะสมทับถมแต่เราก็แก้กันไม่หลุดนะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับในส่วนของธนาคารธกส.เองเราก็ต้องทำหน้าที่ในการดูแลลูกค้านะครับอันดับแรกเลยเรื่องการปรับโครงสร้างถ้าท่านต้องการที่จะปรับโครงสร้างเอานี่มารวมนะครับเป็นสัญญาเดียวแล้วขยายเขตออกไปว่าเราจะชำระกี่ปีนะครับก็คุยกับพนักงานนี่คือข้อที่1ข้อที่2ท่านสามารถเปลี่ยนตัวลูกค้าได้ครับท่านเปลี่ยนตัวลูกค้าเปลี่ยนตัวจากเราที่มีอายุเยอะๆนะครับก็เปลี่ยนเอาคนรุ่นใหม่ๆเข้ามาแทนอย่างนี้เป็นต้นนะครับในส่วนของการเปลี่ยนตัวลูกค้าเนี่ยถ้าเรายังเปลี่ยนไม่ได้ทำยังไงเราก็กู้ร่วมไปก่อนอันนี้ก็คือแนวทางนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็อยากจะเปลี่ยนนะครับแต่ว่ามันหาคนเปลี่ยนไม่ได้นะครับเพราะว่าลูกก็ยังไปอยู่ที่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะก็ยังไม่มีใครที่จะกลับมานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่แล้วก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับแต่ว่าการส่งหนี้การชำระหนี้ก็เป็นไปตามบริบทและลูกค้าก็สามารถที่จะชำระได้ทุกเดือนนะครับชำระได้ทุกเดือนนะครับไม่ต้องรอให้พนักงานออกหนังสือนะครับสามารถชำระได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับท่านสามารถมาสื่อสารและพูดคุยกันนะครับในส่วนของนโยบายที่ทางธนาคารมีบริการเนี่ยก็มีความหลากหลายนะครับทางการให้บริการรับฝากเงินจ่ายสินเชื่อนะครับออกหนังสือค้ำประกันแล้วสามารถเอาเงินกู้ของท่านมากู้กลับคืนไปได้นะครับ80%ของเงินฝากอยู่ในบัญชีอัตราดอกเบี้ยก็บวกจากเงินฝากประจำนะครับประมาณไม่เกิน 3% นะครับว่าอย่างนี้นะครับสำหรับการขึ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านสามารถขึ้นได้ที่ธกส.นะครับก็ร้อยละไม่เกิน2 บาทรวมทั้งรัฐบาลแล้วก็ของสลากการกุศลสูงสุดไม่เกิน2 บาทถ้าเป็นรัฐบาลรู้สึกจะ1.50 ถ้าเป็นของสลากการกุศลก็ไม่เกิน2 บาทนะครับถือว่ารวดสะดวกรวดเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่นำมาสื่อสารพูดคุยกันนะครับในส่วนของการดูแลกันการให้บริการกันนะครับในหลายๆเรื่องนะครับผมเชื่อซะเหลือเกินว่าเราคงจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขความยุติธรรมนะครับบนสังคมเราคงจะต้องตอบโจทย์ทุกเรื่องผมว่าคงตอบยากเนาะแต่ว่าทำยังไงเราถึงจะสื่อสารอย่างมีความเข้าใจเท่านั้นเองนะครับก็คงจะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับเพราะกันอยู่ร่วมกันบนสังคมพึ่งพาอาศัยกันครับพี่น้องครับ